สวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังฟังเรื่องของผมอยู่จริงๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรื่องของผมจะถูกนำไปเล่าไหมแต่ยังไงก็ขอฝากทีมงานช่องเล่าเรื่องผีช่วยพิจารณาด้วยนะครับเพราะผมจะตั้งใจเล่าและตั้งใจเรียบเรียงเรื่องให้ดีที่สุดขอเข้าเรื่องเลยนะครับตั้งแต่ยังเด็กผมมาอยู่กับลุงมาศที่กรุงเทพเพราะพ่อแม่ของผมหย่ากันพอเรียนจบผมก็ทำงานที่กรุงเทพและใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมาตลอดแม่ของผมจากไปตอนที่ผมยังเล็กมากเหลือแค่พ่อที่ติดต่อกันบ้างเป็นครั้งคราวแต่ผมก็ไม่ได้สนิทกับพ่อและนับถือลุงมาศเหมือนกับพ่อแท้ๆของตัวเองมากกว่าช่วงวัยเด็กนั้นผมจำได้ว่าชีวิตในกรุงเทพมันวุ่นวายและเต็มไปด้วยความเร่งรีบแต่ผมก็ได้รับความอบอุ่นจากลุงมาศที่ดูแลผมเหมือนกับลูกแท้ๆลุงมาศทำงานหนักเพื่อเลี้ยงผมและส่งให้ผมเรียนจนจบผมจึงไม่เคยคิดถึงบ้านเกิดเลยเพราะชีวิตในกรุงเทพมันทำให้ผมลืมไปว่าผมเคยมีบ้านอยู่ที่อื่นพอเรียนจบและทำงานได้ประมาณ3 ปีผมก็ได้รับข่าวร้ายว่าพ่อเสียชีวิตด้วยวัยชราที่สมควรแก่เวลาจะจากไปผมเองไม่ได้รู้สึกเสียใจมากเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้สนิทกันมากนักแต่พอผมได้รับพินัยกรรมที่พ่อทำไว้ผมถึงได้รู้ว่าพ่อยกบ้านให้กับผมซึ่งเป็นลูกชายเพียงคนเดียวทำให้ผมรู้สึกเสียใจมากที่ไม่ได้กลับมาเยี่ยมพ่อเลยทั้งที่พ่อนึกถึงผมอยู่ตลอดผมต้องเดินทางกลับไปบ้านเกิดเพื่อจัดการเรื่องบ้านและได้ปรึกษากับลุงมาศมาก่อนแล้วว่าจะขายบ้านที่นี่เพราะไม่คิดว่าจะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดซึ่งเป็นบ้านที่อยู่นอกเมืองในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานครับในการเดินทางกลับบ้านเกิดครั้งนี้ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นแปลกๆมันเป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปกันไปหมดผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องกลับมาที่นี่อีกแต่ด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบก็เลยจำเป็นต้องกลับมาตอนที่มาถึงบ้านลุงมาศแทบจำบ้านไม่ได้เลยเพราะเก่ามากๆและไม่ได้รับการปรับปรุงใดๆเป็นบ้านไม้ยกสูงมีขั้นบันไดขึ้นไปชั้นบนและชั้นล่างก็เป็นพื้นที่โล่งๆบรรยากาศรอบๆบ้านก็เงียบสงบไม่ได้มีบ้านคนอยู่ใกล้เคียงเลยตอนแรกผมกับลุงมาศคิดว่าเราจะไม่นอนกันที่นี่แต่กว่าจะขับรถเข้าเมืองไปพักที่โรงแรมก็คงกินเวลาเป็นชั่วโมงผมกับลุงมาศเลยตัดสินใจที่จะนอนค้างที่บ้านหลังนี้1 คืนครับทุกอย่างดูเป็นปกติดีไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยแต่เพราะบ้านเป็นบ้านไม้เก่าๆยกสูงดูธรรมดาเหมือนบ้านยกสูงทั่วไปตามชนบทไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกแปลกๆแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาตอนกลางวันด้วยแต่พอตกกลางคืนทุกอย่างมันก็ดูเปลี่ยนไปครับพอได้อยู่สักพักก็รู้สึกว่าเวลาที่เดินไปเดินมามันมีเสียงไม้ดังเอี๊ยดอาร์ตตอนที่เราเดินก้าวเท้าทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวขึ้นมาทันทีในตอนกลางคืนช่วงหัวค่ำหลังจากที่ผมกับลุงมาศได้ทำความสะอาดบ้านไปพอสมควรและจัดเตรียมที่นอนในห้องนอนของพ่อแล้วเราก็นั่งคุยกันถึงเรื่องในอดีตที่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ลุงมาศเล่าเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านนี้และพ่อของผมซึ่งทำให้ผมได้รู้ว่าพ่อของผมนั้นจริงๆแล้วก็เป็นคนดีที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวแต่ด้วยความที่ท่านต้องทำงานหนักและมีปัญหาส่วนตัวทำให้ท่านไม่สามารถดูแลผมได้อย่างเต็มที่และต้องแยกทางกับแม่ก็เพราะด้วยปัญหาทางการเงินไม่ใช่เพราะพวกท่านทั้งสองไม่รักกันครับผมกับลุงมาศนอนด้วยกันในห้องนอนของพ่อแต่พอยิ่งดึกเสียงไม้เก่าเวลาที่โดนลมพัดผ่านมาแรงๆก็ทำให้บรรยากาศของบ้านหลังนี้ดูน่ากลัวมากกว่าที่ผมคิดผมนอนไม่หลับและตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาข้างนอกห้องตลอดเวลาผมกำลังจะลุกออกไปดูแต่ลุงมาศก็จับแขนผมเอาไว้แล้วบอกกับผมว่าไม่ให้ออกไปดูพร้อมกับบอกให้ผมทำตัวเงียบๆอั๋นอย่าออกไปฟังลุงนะลุงมาศกระซิบเบาๆแต่ผมรู้ดีว่าลุงมาศจริงจังก่อนที่จู่ๆประตูห้องนอนมันจะเปิดเองได้
ผมตกใจมากแวบแรกผมคิดว่าคงเป็นเพราะประตูมันเก่ามากแล้วลูกบิดเลยอาจจะหลวมแต่ลุงมาศก็รีบดึงตัวผมให้นอนลงผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เพราะเห็นท่าทางของลุงมาศที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนผมก็เลยยอมทำตามนอนลงแล้วแกล้งหลับผมแกล้งหลับอย่างที่ลุงมาศบอกแต่เพราะเสียงที่เหมือนคนเดินเข้ามาใกล้ๆมันทำให้ใจของผมเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาและอึดอัดมากครับเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนตอนนั้นจู่ๆผมก็เริ่มรู้สึกกลัวแต่ด้วยความอยากรู้ก็ทำให้ผมลืมตาขึ้นมาก่อนจะได้เห็นคนร่างสูงใหญ่หน้าตาดุดันไม่มีขากำลังยืนจ้องมองผมอยู่พอมันรู้ว่าผมเห็นมันร่างของมันก็พุ่งเข้ามาที่หน้าของผมจนเห็นใกล้แบบระยะเผาขนผมร้องเสียงหลงลุกขึ้นวิ่งออกมาจากเตียงลุงมาศก็ตามออกมาด้วยผมรีบเปิดไฟทั้งบ้านแต่ในห้องนอนยังมีเงาร่างที่ผมเห็นอยู่ขอร้องล่ะอย่ามาหลอกมาหลอนลูกหลานกันเลยลูกหลานมาเยี่ยมเยือนบ้านมาทำความสะอาดให้กลับมาดูแลให้ชั่วคราวอย่ามาหลอกกันเลยนะครับผมไม่เข้าใจที่ลุงมาศพูดออกไปแต่ยังไม่ทันจะได้ถามอะไรจู่ๆไฟทั้งบ้านก็ดับผมกับลุงมาศตกใจมากแล้วเราก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระทืบเท้าลงบนพื้นไม้หนักๆกำลังพุ่งเข้ามาหาแล้วผมก็ไม่รู้เลยว่าตัวผมเองลอยขึ้นเหนือพื้นเล็กน้อยได้ยังไงมารู้ตัวแบบได้สติเต็มๆอีกครั้งก็ตอนที่ตัวกระเด็นไปอีกข้างกับลุงมาศอั๋นไปหยิบกุญแจรถเราจะได้ออกไปจากบ้านนี้กันก่อนลุงมาศรีบบอกให้ผมไปหยิบกุญแจรถและจะออกไปจากบ้านหลังนี้แต่มันก็เหมือนว่าเราถูกขังด้วยความมืดเลยครับเพราะไฟทั้งบ้านดับหมดและที่นี่ก็ห่างไกลจากบ้านหลังอื่นๆมองในความมืดแทบจะไม่เห็นอะไรเลยตอนนั้นผมรู้สึกกลัวมากๆและเริ่มจะสติหลุดเพราะความกลัวจนสายตาที่ปรับกับความมืดได้ก็ทำให้ได้เห็นร่างสูงใหญ่นั้นชัดๆอีกครั้งร่างนั้นแต่งตัวในชุดโบราณตัวสูงใหญ่หน้าตาดุดันมากๆเดินเข้ามาหาผมและต่อว่าเรื่องที่ผมไม่เคยกลับมาที่บ้านเลยเอ็งเป็นลูกหลานใครเป็นลูกหลานข้าแต่ไม่เคยให้ความเคารพข้าขอร้องล่ะครับเป็นลูกเป็นหลานของผมเองและผมจะสั่งสอนมันเองทวดจะดุอย่าว่ากล่าวหรือมาหลอกหลอนให้ลูกหลานต้องหวาดกลัวเลยนะครับลุงมาศเข้ามายกมือไหว้ขอร้องจนทำให้ผมงงและสับสนอีกรอบร่างนั้นนิ่งไปแต่ยังจ้องมองมาที่ผมเหมือนเดิมก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาแขนขาของผมอ่อนแรงไปหมดแทบจะขยับตัวไปไหนไม่ได้เลยล่ะครับเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงทุกอย่างก็สงบลงผมกับลุงมาศก็พยายามหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์ลุงมาศถึงได้เริ่มเล่าให้ฟังว่าลุงมาศเองก็เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนี้มาตั้งแต่เด็กว่ามันเป็นบ้านเก่าแก่ที่มีบรรพบุรุษของครอบครัวสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงและบรรพบุรุษก็หวงบ้านหลังนี้มากๆที่จริงลูกหลานทุกคนที่เกิดมาจะต้องมีการเข้าสู่พิธีไหว้บรรพบุรุษเพื่อแนะนำตัวเองแต่เพราะผมย้ายออกไปตั้งแต่เด็กก็เลยไม่ได้เข้าพิธีนั้นลุงก็ไม่คิดว่าจะได้เจอกับวิญญาณบรรพบุรุษที่ตัวเองก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าจะมีจริงแต่พอเจอเข้ากับตัวเองแบบนี้แล้วลุงก็ต้องยอมรับเลยนะว่าถ้าไม่เจอกับตัวก็คงจะไม่เชื่อแน่ๆนอกจากนี้แล้วลุงมาศยังเล่าเพิ่มเติมอีกว่าตอนเด็กปู่ของผมก็เคยเล่าให้ลุงมาศฟังว่าบรรพบุรุษของครอบครัวเราซึ่งก็คือทวดปานเป็นคนที่ทำงานในวังมาก่อนแต่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสูงอะไรทวดปานเป็นคนที่ดุและเจ้าระเบียบมากๆแต่กลับตายโหงและไม่มีใครรู้ว่าทวดปานตายเพราะอะไรหรือใครทำให้ทวดปานต้องตายไปเพราะไม่มีใครบอกกับลุงมาศเอาไว้ถึงเรื่องนี้ครับผมพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นผ
ผมเองก็ไม่เคยคิดว่าผมจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ผมเริ่มรู้สึกเสียใจที่ไม่เคยกลับมาที่บ้านเกิดเลยพวกเรานั่งคิดกันอยู่นานว่าจะทำยังไงต่อไปจนผมคิดว่าถึงยังไงผมก็คงไม่ได้กลับมาอยู่ที่นี่แน่ๆผมเลยตัดสินใจบอกกับลุงมาศว่าผมจะทำพิธีอย่างที่บ้านของเราเคยทำซึ่งลุงมาศก็เห็นด้วยและตกลงที่จะช่วยผมวันต่อมาผมกับลุงมาศก็เดินทางเข้าเมืองไปซื้อของมาทำพิธีขอขมาต่อวิญญาณของทวดปานและบรรพบุรุษทุกท่านเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามประเพณีและขออนุญาตขายบ้านและที่ดินผืนนี้ด้วยช่วงแวบหนึ่งเหมือนผมจะได้เห็นทวดปานมายืนจ้องมองอีกครั้งแต่ในครั้งนี้ทวดปานกลับมาในสภาพที่ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนกับเมื่อคืนขออภัยที่ข้าพเจ้าเป็นลูกหลานแต่ไม่ได้กลับมาดูแลบ้านเกิดข้าพเจ้ากราบขอขมาและขออนุญาตขายบ้านกับที่ดินผืนนี้นั่นเป็นประโยคที่ผมจำได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ในตอนที่ผมพนมมือขึ้นและกล่าวขอขมาต่อวิญญาณบรรพบุรุษทุกท่านหลังจากนั้นผมกับลุงมาศก็เริ่มดำเนินการขายบ้านกับที่ดินทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีครับบ้านกับที่ดินถูกขายไปในระยะเวลาไม่นานและผมก็ได้นำเงินที่ได้จากการขายบ้านกลับมาทำบุญให้กับบรรพบุรุษของผมด้วยในวันที่ผมได้ไปทำบุญมานั้นผมก็ได้เห็นทวดปานที่มาหาผมในฝันท่านบอกให้ผมฟังว่าท่านไม่เคยหวงบ้านที่ดินหรือสิ่งของอะไรแต่ที่ท่านห่วงที่สุดก็คือความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมากกว่าท่านอยากให้ผมดูแลลุงมาศให้ดีและทำตัวให้เหมาะสมกับเป็นลูกหลานของตระกูลนี้ในฝันผมรับปากทวดปานไปและตั้งแต่นั้นมาผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ได้ครับเพราะผมรู้สึกว่าชีวิตของผมดีขึ้นทั้งหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จและในเรื่องของครอบครัวที่ผมได้แต่งงานกับผู้หญิงที่นิสัยดีมากๆและผมก็ไม่ลืมสิ่งที่บอกกับทวดปานเอาไว้บ้านหลังใหม่ที่ผมสร้างไว้เพื่อมีครอบครัวผมก็ได้ให้ลุงมาศย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันและสัญญากับตัวเองไว้เลยครับว่าผมจะดูแลลุงมาศเป็นอย่างดีและเรื่องนี้ผมขออุทิศให้กับลุงมาศที่เป็นเหมือนกับพ่อของผมด้วยนะครับเพราะลุงมาศเพิ่งจากผมไปได้ไม่นานและที่ผมมาเล่าเรื่องนี้ก็ทำให้ผมคิดถึงลุงมาศมากๆแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมกลัวแต่ผมก็ได้เรียนรู้ว่าการไม่ลืมบ้านเกิดและบรรพบุรุษของตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทุกวันนี้ถึงผมจะยังรู้สึกเสียใจที่ไม่เคยกลับมาดูแลพ่อแท้ๆและไม่ได้ทำตามประเพณีแต่ผมก็ยินดีมากๆที่ได้ทำพิธีขอขมาและทำให้วิญญาณบรรพบุรุษได้รับความสงบสุขนี่เป็นเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังครับมันเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับผมและมันก็เป็นเรื่องเดียวในชีวิตของผมเลยครับที่เคยได้เจอกับผีหรือวิญญาณขอบคุณมากๆนะครับถ้าเรื่องของผมได้ถูกนำไปเล่าสวัสดีครับ